เจออีกหนึ่งคอกนะคะ ตามแม่เข้ามาวันนี้วันที่3แล้วแม่เขาออกไปหาข้าวแล้วก็ไปขอข้าวกินนะคะนี่เดี๋ยววันนี้ลองเสี่ยงดูว่าใช่ไหมนะคะนี่1 2 3 4 5 6 7 8ลูกมวลล้วนๆเลยแม่เขาก็ลายนี้สีนี้เลยนะคะนี่น่าจะเพิ่งคลอดนะคะตัวยังเล็กๆอยู่เลยเดี๋ยวต้องมาทำหลังคาให้นะเพราะว่าเขาอยู่ในป่าเดี๋ยวหมาก็มุดเข้ามานี่นะคะเดี๋ยวให้พ่อหมาหาอะไรมาทำข้าวมาให้เขาออก